ประเทศญี่ปุ่นที่ดูรวยดูเก่งดูประสบความสำเร็จดูเรืองอำนาจมากนะเป็นถึงประเทศเศรษฐกิจอันดับ 4 ของโลกเลยทำไมถึงยังเดินออกมาจากเงามืดของเศรษฐกิจไม่ได้สักทีวนไปวนมาก็กลับมาที่หลุมเศรษฐกิจอีกแล้ว GDP ของประเทศญี่ปุ่นยังลดลงและดูมีแนวโน้มว่าอาจจะลดลงอย่างต่อเนื่องได้ทำไมถึงยังโดนกระทบจากอเมริกาได้มากขนาดนั้นทำไมค่าเงินเยนมันถึงมีแนวโน้มว่าจะล่มสลายได้อะ Dollar yen out to a oh wow 153 is just shocking ทั้งที่ประเทศอื่นหลังจากจบสงครามเขาก็เติบโตกันไปหมดแล้วเหลือญี่ปุ่นทำไมมันเป็นเพราะวัฒนธรรมหรอมันเป็นเพราะระบบเศรษฐกิจระบบการศึกษาลักษณะประชากรศาสตร์หรือว่าเป็นเพราะโดนประเทศอื่นกระทำวันนี้นะคะคลิปนี้เราจะมาเจาะกันตั้งแต่เริ่มหลังเกิดสงครามมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศญี่ปุ่นกันแน่ทำให้เป็น3 ทศวรรษที่สูญหายสนับสนุนข้อมูลคลิปนี้กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและที่อยากให้ทำที่สุดนั่นก็คือกดหรือยังกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อSaiลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำกดแค่คนละ1 ครั้งพ่อขอบคุณค่ะตั้งแต่ประเทศญี่ปุ่นโดนถล่มด้วยระเบิดนิวเคลียร์ไปตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะคะมันไม่ได้พังทลายไปแค่บ้านเมืองของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะแต่มันพังทลายไปจนถึงผู้คนในระดับที่ร่างกายและจิตวิญญาณเลยค่ะทำให้ประเทศญี่ปุ่นวันนั้นจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ติดลบและความเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะทำให้ประเทศญี่ปุ่นสามารถทำได้ด้วยความฮึกเหิมอย่างร้ายกาจอะค่ะซึ่งประเทศญี่ปุ่นบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ประเทศเขาจะพ่ายแพ้ให้กับสงครามแต่จะต้องกลับมารุ่งเรืองให้ได้ในสนามเศรษฐกิจซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูกราฟ Nikkei ตลาดหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยมันเล่าเรื่องเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้อย่างดีผ่านตัวเลขนี้เลยนะคะเพราะว่ามันโตถึง 4,500% ค่ะนับตั้งแต่ปี 1950 หลังจบ World War II นะคะแล้วก็ไปพีคสุดในปี 1989 ก็คืออยู่ที่ราวๆ 39,000 จุด GDP ของญี่ปุ่นก็คือโตแรงนับตั้งแต่ปี 1960 แบบ2 ดิจิตเลยค่ะโต 11% นะคะปี 1970 โต 6% ค่ะแล้วก็ปี 1980 โต 5% เลยความรุ่งเรืองของญี่ปุ่นในวันนั้นเนี่ยเรียกว่ารุ่งเรืองแบบที่แม้กระทั่งประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งเห็นแล้วยังต้องแบบเฮ้ยโตขนาดนี้เลยเหรอญี่ปุ่นเนี่ยเคยโตถึงขั้นเรียกว่าเป็นมหาอำนาจโลกที่เป็นรองแค่สหรัฐอเมริกาซึ่งมีคนพูดกันเยอะเลยนะคะว่าเอาจริงๆเศรษฐกิจของญี่ปุ่นวันนั้นน่ะจะโค่นอเมริกาก็ทำได้และแล้วประเทศญี่ปุ่นก็ให้กำเนิดกลุ่มมหาอำนาจการเงินที่จะมาสร้างเม็ดเงินขนาดมหึมาให้กับประเทศญี่ปุ่นชื่อว่าเคเรสึซึ่งตอนนั้นไม่มีใครคิดหรอกนะคะว่าเคเรสึที่จะเป็นตัวสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศญี่ปุ่นนี่แหละจะเป็นกับดักที่1คือกับดักการพิมพ์เงินและกู้เงินค่ะสินค้าสำคัญที่ประเทศญี่ปุ่นสู้เต็มแรงเลยซึ่งคิดว่าจะเป็นสินค้าที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกได้นั่นก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะและคู่แข่งอันดับ1ของประเทศญี่ปุ่นก็คือใช่สหรัฐอเมริกาเพราะประเทศญี่ปุ่นแค้นอเมริกามาตั้งแต่สมัยสงครามโลกละเพราะคนที่เอานิวเคลียร์มาทิ้งญี่ปุ่นก็คืออเมริกาใช่ปะแต่ตอนนั้นแพ้สงครามก็เลยทำอะไรไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือการสู้กลับอเมริกาทางเศรษฐกิจค่ะญี่ปุ่นก็เลยสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ขึ้นมานะคะในที่สุดก็สามารถผลิตรถยนต์ที่ทั้งถูกกว่าและคุณภาพดีกว่าสหรัฐอเมริกาขึ้นมาได้นั่นก็คือโตโยต้าค่ะและแล้วโตโยต้าก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมานะคะเป็นแม่ทัพของเศรษฐกิจญี่ปุ่นค่ะเป็นกลุ่มของเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นที่ชื่อว่าเคเรสึนั่นแหละซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะก็ให้อภิสิทธิ์อะไรแบบมากมายมหาศาลเลยค่ะกับกลุ่มเคเรสึเพื่อที่จะมั่นใจว่ากลุ่มเคเรสึเนี่ยนะคะจะสามารถขยายการลงทุนจากในประเทศแล้วก็ออกไปแบบนานาชาติได้แล้วก็จะดึงเงินกลับเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะซึ่งวิธีการสนับสนุนก็ใช่ค่ะกู้เงินให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำหรือว่าอัดฉีดเงินเข้าไปเลยแล้วเอาเงินที่ไหนมาอัดฉีดก็พิมพ์เงินมันสิคะซึ่งเงินที่พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยก็นอกจากจะเอามาอัดฉีดกลุ่มเคเรสึแล้วก็เอามากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยและมันถูกเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะมันเป็นเงินทุนที่สามารถเสกขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้และมีชื่อเรียกว่า infinite stream of cash ผ่านกระแสเงินสดแบบไม่มีลิมิตอะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเริ่มต้นทำมันดีนะคะมันกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆมันได้ผลจริงๆค่ะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตจริงๆจนกระทั่งไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์สารพัดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรทั้งหลายเนี่ยเติบโตขึ้นมาแบบครองโลกได้เลยซึ่งตอนนั้น BOJ Bank of Japan นะคะก็เลยดำเนินนโยบายเศรษฐกิจค่ะโดยการพิมพ์เงินแบบง่ายๆขึ้นมาปล่อยกู้ง่ายๆดอกเบี้ยต่ำๆแบบใครมาขอกู้ก็ได้ไม่ได้แบบคิดมากก็ให้กู้ไปแล้วด้วยความที่เศรษฐกิจโตเร็วจัดจากการพิมพ์เงินนะคะทำให้เศรษฐกิจต้องไปเจอกับดักต่อไปค่ะคือกับดักที่เรียกว่ากับดักค่าเงินพอเศรษฐกิจมันโตเร็วมากๆค่าเงินเยนก็แข่งค่าตามเร็วมากๆด้วยนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามนะคะเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่บอกว่าโหโตเร็วมากเลยบวก 4,500% อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้ค่าเงินญี่ปุ่นแข่งค่าตามอย่างรวดเร็วด้วยค่ะแล้วพอค่าเงินแข่งปุ๊บอะไรตามมาใช่จะขายสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นออกไปสินค้าญี่ปุ่นก็คือแพงเพราะค่าเงินมันแข็งมากค่ะมันก็เลยทำให้ประเทศญี่ปุ่นที่เน้นการส่งออกนะคะจะส่งออกรถยนต์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรใดๆอย่างนี้นะคะเริ่มประสบกับสิ่งที่เรียกว่าการเติบโตที่ถดถอยค่ะคือเติบโตแหละแต่ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยเนิบๆไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ซึ่งตอนนั้นก็มีทฤษฎีสมคบคิดนะคะที่เรียกว่า Plaza Accord ค่ะคือสหรัฐอเมริกาเขานัด G5 แบบประเทศG5 5ประเทศหนึ่งในนั้นก็เป็นญี่ปุ่นมาแบบมาเจรจาตกลงกันเรื่องแบบการค้าค่าเงินอะไรใดๆอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งการประชุมครั้งนั้นเนี่ยนะคะนอกจากญี่ปุ่นจะไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วเนี่ยมันยังทำให้ประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นประเทศเดียวที่ค่าเงินแข็งโดดอยู่คนเดียวเลยค่ะส่วนประเทศอื่นอีก4ประเทศใน G5 คือค่าเงินเขาก็ปกติไม่ได้แข็งขนาดนั้นมันก็เลยทำให้อย่างแรกนะคะญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเสียดุลการค้าให้กับสหรัฐอเมริกาก่อนเลยค่ะเพราะว่าค่าเงินแข็งอยู่คนเดียวและด้วยความที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่าเงินแข็งอยู่คนเดียวใช่ไหมคะก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเสียดุลการค้าให้กับประเทศอื่นๆด้วยแล้วตอนนั้นเนี่ยพอค่าเงินมันแข็งจัดส่งออกมีปัญหากับดักที่เจอต่อมาเนี่ยก็คือกับดักของการพิมพ์เงินค่ะเศรษฐกิจมีปัญหาแต่ธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ เนี่ยนะคะเขามีวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆของเขาอยู่แล้วค่ะท่ามาตรฐานท่าเดิมเลยก็คือการพิมพ์เงินอัดเงินเข้าไปในระบบเลยโดยวิธีนี้เนี่ยนะคะพออัดเงินเข้ามาเยอะๆมันเกิดอะไรเงินเฟ้อค่ะเงินเฟ้อเงินมันวิ่งไปไหนมันก็วิ่งเข้าไปในสินทรัพย์นะคะตอนนั้นก็เลยทำให้ราคาสินทรัพย์เนี่ยมันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะตั้งแต่ปี1986จนถึง1991ราคาอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ตลาดหุ้นในญี่ปุ่นนะคะสูงเกินจริงมากๆถ้าเป็นคำศัพท์วันนี้เขาก็เรียกว่าฟองสบู่ค่ะแล้วพอฟองสบู่มันเกิดสิ่งที่ตามมาคืออะไรคะฟองสบู่แตกค่ะหลังจากที่ฟองสบู่แตกสิ่งที่คนจะต้องเจอแน่ๆหลังจากนั้นคือตลาดหมีโหดค่ะตอนที่ตลาดญี่ปุ่นขาลงเนี่ยคนอื่นจะคิดว่ามันก็คงเป็นตลาดขาลงแบบปรับฐานทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆตอนนั้นมันไม่ทั่วไปค่ะเขาเรียกว่าขาโหดเลยลงแรงตอนนั้นเนี่ยนิเคอิขึ้นไปแตะจุดพีคที่ 39,000 จุดในปี1989พอแตะโดนจุดพีคปุ๊บหลังจากนั้นอีกแค่4เดือนค่ะลงมาเลย 30%คนก็ดูว่า30% น่าจะแบบเยอะแล้วพอแล้วไม่มันลงไปอีกติดลบเป็น 60% ในปี 1992แล้วลงไปแบบดิ่งแบบจะเต็มเลยคือลบ 80% ในปี 2003 ค่ะซึ่งคนก็คิดว่าลงมา 80% นี่มันก็น่าจะแบบสุดก้นเหวแล้วเนาะแต่ยังพอนิเคอิเนี่ยมันทำท่าจะแบบเฮ้ยกลับตัวขึ้นมาได้เขาเรียกว่าซวยก็ได้ค่ะเพราะว่าในปี 2007-2008 โลกค่ะมันเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ไครซิสขึ้นมาค่ะมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นของญี่ปุ่นนะคะนิเคอิก็คือร่วงลงไปด้วยทีนี้ต่ำสุดแบบกดสุดเลยจริงๆอยู่ที่ 7,500 จุดนี่คือเดินทางมาจาก 39,000 นะเหลือ 7,500 และณจุดที่ตลาดหุ้นมันพังจนสุดมันก็เหมือนน้ำลดจนสุดแล้วต่อผุดขึ้นมาทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็น stock manipulation การโกงกันในตลาดหลักทรัพย์การติดสินบนกู้มาเยอะจัดๆเลยเพราะว่าปล่อยกู้ง่ายแล้วมันก็เลยทำให้เกิดเป็นตอผุดขึ้นมาว่าไอ้บริษัทที่กู้เงินมาเยอะๆอะไรแบบที่ไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองอะไรนั่นน่ะมันไม่มีกำลังในการที่จะใช้คืนหนี้ค่ะมันเกิดเป็นบริษัทที่เรียกว่าซอมบี้คอมพานีขึ้นมาเพียบหลายคนเรียกยุคหลัง1990ของญี่ปุ่นว่า lost decade แล้วที่แย่ไปกว่านั้นก็คือมันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจนะคะที่สูญหายแต่มันคือประชาชนจิตใจและความเชื่อมั่นนับล้านค่ะซึ่งเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยที่มันเอาขึ้นมายากจัดๆเลยเนี่ยตอนนั้นเพราะ
ประชากรถึงประมาณ15ล้านคนหรือคิดเป็นประมาณ 15% ของประชากรญี่ปุ่นกลายเป็นเจเนอเรชันที่สูญหายค่ะกลุ่มเจเนอเรชันที่สูญหายวันนั้นจนถึงวันนี้ก็น่าจะอายุแบบ30ปลาย20กว่าแล้วหรือเรียกว่าควรจะเป็นวัย productive คือวัยที่กำลังทำงานนะคะแต่เขาดันไม่ได้ทำงานค่ะอาจจะทำงานแต่ว่าเป็นงานพาร์ทไทม์งานไม่ประจำงานไม่มั่นคงงานรายได้ต่ำหรือบางคนก็คืออยู่กับพ่อกับแม่ให้พ่อแม่เลี้ยงไปเลยบางคนเป็นคนไร้บ้านนอนในคาเฟ่อะไรอย่างนี้แล้วก็แน่นอนว่าไม่แต่งงานไม่มีครอบครัวไม่มีลูกกันค่ะซึ่งLost Generation ตั้ง15ล้านคนเนี่ยนะคะเกิดจากกับดักระบบการจ้างงานที่เรียกว่าชูโคกุคัตสึโดะค่ะวัฒนธรรมดั้งเดิมของญี่ปุ่นเลยนะเด็กนักเรียนญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเรียนให้เก่งที่สุดให้เลิศที่สุดเพื่อที่เมื่อจบออกไปแล้วเนี่ยจะคว้าโอกาสการจ้างงานให้ได้ในวันชูโคกุคัตสึโดะหรือเรียกว่าวันล่างานซึ่งบริษัทใหญ่ๆนะคะอย่างบริษัทที่อยู่ในเคเรสึเนี่ยเขาจัดงานยิ่งใหญ่เลยเพื่อที่จะแบบมาตั้งบูธแล้วก็แบบรีครูทรับพนักงานแบบจากเด็กจบใหม่เนี่ยเลยอ่ะซึ่งมันมีความหมายมากๆค่ะเพราะถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนที่ได้งานจากงานนี้นะคะมันคือความมั่นคงมันคือความมั่งคั่งมันคือทั้งชีวิตไปจนกว่าจะตายจากกันไปของเด็กคนนั้นเลยแต่จุดอ่อนมันก็คือใช่ถ้าใครไม่ได้งานในงานนี้นะแปลว่าเขาจะกลายเป็นบุคคลที่ถูกทิ้งเลยค่ะเพราะว่างานชูโคกุคัตสึโดะเนี่ยจัดแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นจัดอีกทีนึงเนี่ยถ้าไม่ได้วันนี้ไม่ได้ปีนี้จัดอีกทีปีหน้าแต่ในปีหน้าเขาจะรับเฉพาะเด็กจบใหม่เท่านั้นแปลว่าทั้งชีวิตเลยนะคุณตั้งใจเรียนมาคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียววันนี้วันเดียวเท่านั้นแต่พอเศรษฐกิจของญี่ปุ่นมันเกิดภาวะฟองสบู่แตกอะค่ะเขาจะช็อกเลยนะพวกเคเรสึอะค่ะเขาไม่มาออกงานชูโคกุคัตสึโดะค่ะไม่มีการรับเด็กจบใหม่เข้าทำงานตอนแรกก็1ปี2ปีแต่มันไม่ใช่อะสิค่ะเป็น10ปีเลยค่ะที่เคเรสึไม่ออกมารับพนักงานใหม่ในวันชูโคกุคัตสึโดะที่เขาจะต้องทำอย่างนั้นเนี่ยตอนแรกๆก็เป็นเพราะว่ามันก็มีความจำเป็นที่จะต้องรักษาแบบสภาพการเงินของบริษัทเอาไว้แล้วก็รักษาพนักงานเก่าเอาไว้ให้ได้ด้วยเพราะว่ามันเหมือนเป็นสัญญาที่แบบทำกันนะระหว่างบริษัทกับพนักงานว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปจนกว่าแบบเราจะแยกจากกันเราจะหาไม่จากกันใช่ป่ะแต่แล้วในที่สุดบริษัทใหญ่ๆพวกนั้นในเคเรสึก็ทำไม่ได้ค่ะหลายๆบริษัทก็ต้องทำการเลย์ออฟพนักงานออกมาเพื่อที่จะให้บริษัทอยู่รอดต่อไปให้ได้พอมันมีการเลย์ออฟขึ้นมาครั้งแรกช่วงนั้นนะมันคือจิตใจของคนญี่ปุ่นพังทลายเลยจากที่เคยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราตั้งใจเรียนมากๆแล้วเราแบบคว้าโอกาสในวันชูโคกุคัตสึโดะได้จากบริษัทเคเรสึเราจะต้องมีความมั่นคงไปทางชีวิตฉันจะแบบทำงานถวายชีวิตให้เธอแล้วแต่ในที่สุดเธอเลย์ออฟฉันออกเงี้ยพังสิ่งนี้ทำให้สังคมญี่ปุ่นเปลี่ยนไปเลยนะคะเพราะว่าค่านิยมของตั้งแต่แบบเด็กเยาวชนจนถึงแบบประชาชนทั่วไปของญี่ปุ่นมันเปลี่ยนไปแล้วไงคะเด็กๆก็คิดว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องตั้งใจเรียนแล้วป่ะเราจะพยายามไปทำไมในเมื่อจบมาเราก็ไม่ได้มีโอกาสจะแบบเข้าบริษัทใหญ่ๆหรือถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปบริษัทใหญ่ๆมันก็ไม่ได้แปลว่านั่นคือความมั่นคงของชีวิตที่เราจะต้องทุ่มเทชีวิตและจิตวิญญาณให้แล้วนะหลังจากนั้นมันก็เกิดเป็นเทรนด์ของเจเนอเรชันนั้นค่ะก็คือไปทำงานพาร์ทไทม์ก็ได้ก็ทำอะไรก็ได้ดิงานไม่ต้องมั่นคงก็ได้เงินแค่ไหนก็ได้อยู่ยังไงก็ได้อยู่ให้พ่อแม่เลี้ยงก็ได้ไม่ต้องแต่งงานหรอกเราไม่เห็นมีอะไรต้องทำเลยแล้วมันก็กลายเป็นแบบเจเนอเรชันที่สูญหายค่ะซึ่งไม่ใช่น้อยๆอย่างที่บอกว่าอยู่ที่ราวๆ15ล้านคนสิ่งนั้นเนี่ยเขาเรียกกันว่าโศกนาฏกรรมของ lost generation นะคะก็คือคนวัย30กว่า40ช่วงนี้ที่ควรจะเป็น productive generation เนี่ยกับไม่ได้ทำงานค่ะไม่มีบ้านไม่มีลูกไม่มีรายได้ที่มั่นคงและแล้วญี่ปุ่นก็เข้าสู่วัยผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกับดักที่ประเทศญี่ปุ่นได้มาเจอคือ Super Aging Society ค่ะดูจากพีระมิดประชากรนี้นะคะเราจะเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นฐานพีระมิดแคบเหลือเกินค่ะแล้วก็ประชากรส่วนใหญ่คือประชากรวัยผู้สูงอายุแล้วและถ้าดูจากอัตราการเติบโตของประชากรประเทศญี่ปุ่นนะคะจะเห็นว่ามันดีคลายค่ะมันลดลงเรื่อยๆแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงไปแบบเกือบครึ่งเลยนะคะในปี 2100 มันก็เลยทำให้ประชาชนที่เป็นวัยทำงานทุกวันนี้ซึ่งก็เกิดกันน้อยอยู่แล้วด้วยเนี่ยค่ะทำงานแล้วก็จะต้อง
จ่ายภาระภาษีเป็นค่าสวัสดิการสำหรับการเลี้ยงดูผู้สูงอายุนะคะแล้วรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยค่ะที่อัดเงินเข้าระบบกันมาเนี่ยนะคะเงินจำนวนหนึ่งก็คือจะต้องเอามาใช้จ่ายในสวัสดิการการเลี้ยงดูประชากรผู้สูงอายุค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าแนวโน้มประชากรมันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆก็มีแนวโน้มเหมือนกันค่ะว่าเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นนั้นก็จะเล็กลงและเล็กลงไปเรื่อยๆค่ะและกับดักต่อมาที่ญี่ปุ่นเจอนะคะก็คือกับดักคนไม่ยอมใช้เงินค่ะเงินญี่ปุ่นก็เลยฝืดไปพักใหญ่ๆเลยจำได้ปะเพราะว่าพอคนญี่ปุ่นเขาผ่านอะไรมาเยอะผ่านทั้งสงครามผ่านทั้งเศรษฐกิจที่ล่มสลายชีวิตก็ล่มสลายความมั่นคงความเชื่อใจอะไรในสวัสดิการสังคมพังสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรความรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยหาเงินไม่ได้เท่าไหร่ถึงว่ามันจะเล็กน้อยนะแต่ไม่ใช้เก็บหมดจนทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยช่วงหนึ่งกลายเป็นประเทศที่มีอัตราการออมสูงที่สุดในโลกซึ่งพฤติกรรมนี้มันไม่ได้ดีต่อระบบเศรษฐกิจเท่าไหร่ค่ะมันก็เป็นปัญหาความกังวลของรัฐบาลญี่ปุ่นไปช่วงหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าประชาชนทำเงินได้เก็บไงไม่เอามาใช้เศรษฐกิจเงินมันไม่หมุนมันก็ไม่โตค่ะนั่นก็คือราคาข้าวของแพงขึ้นก็จริงนะแต่คนไม่ยอมใช้เงินหมุนเวียนมันน้อยฝืดเศรษฐกิจมันก็ฝืดแล้วแหละซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยติดอยู่ในกับดักดอกเบี้ย0ถึงติดลบแล้วก็ทำให้เงินทุนไหลออกค่ะซึ่งประเทศญี่ปุ่นมีนโยบายดอกเบี้ย0จนถึงติดลบมาตั้งแต่ปี 2016 เพิ่งจะมาขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็คือตั้งแต่ปี 2024 แปลว่าญี่ปุ่นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยติดลบมาตั้งนานแบบประมาณ20 ปีแต่ GDP ก็ไม่ได้ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่รัฐบาลญี่ปุ่นเองก็อัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจมาเยอะนะคะเรียกว่าตั้งแต่หลังโควิดมาจนถึงตอนนี้นะอัดฉีดเงินเข้าไปแล้วประมาณ21 ล้านเยนค่ะหรือว่า 140,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วกำลังจะอนุมัติเงินแพ็กเกจใหม่ด้วยอีก 110,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจไม่ค่อยได้จริงๆค่ะที่ผ่านมามีแต่จะทำให้ญี่ปุ่นนะคะมีอัตราหนี้สาธารณะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งปี 2023 นะคะประเทศญี่ปุ่นมีอัตราหนี้สาธารณะเนี่ยสูงถึง 263% ต่อ GDP เลยค่ะเรียกว่าสูงที่สุดในโลกเลยแต่ที่รอดมาได้ยังไม่พังยังไม่เป็นอะไรก็เพราะว่าหนี้ส่วนใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนี้ในประเทศนะคะแล้วก็ 43% ของหนี้ในญี่ปุ่นคือหนี้ที่ BOJ เป็นเจ้าหนี้เองก็คือธนาคารกลางญี่ปุ่นเป็นเจ้าหนี้เองค่ะซึ่งตอนนั้นที่ญี่ปุ่นมีสัดส่วนหนี้อยู่ 263% ต่อ GDP นะคะ BOJ ก็ไม่กล้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่า 1% นะคะญี่ปุ่นจะมีอัตราหนี้เพิ่มขึ้นอีก 2.63% ค่ะซึ่ง 2.63% ต่อ GDP นี่มันเยอะมากเลยนะคะแต่ว่านาทีนั้นนะคะประเทศอื่นอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเขาไปแล้ว 5% มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เงินทุนเนี่ยไหลออกจากประเทศญี่ปุ่นไปยังประเทศที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงๆแทนและตอนนั้นก็จะมี hedge fund ขนาดใหญ่ค่ะที่หัวใสนะคะเห็นว่าญี่ปุ่นไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยใช่ป่ะยังคงอยู่ที่ 0-1% ใช่ป่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะทำการกู้เงินญี่ปุ่นไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีดอกเบี้ยสูงกว่าเรียกว่า yen carry trade นะคะซึ่งการทำ yen carry trade มาจนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะมีคนคาดการณ์ว่ามันใช้เงินจากญี่ปุ่นไปประมาณ14 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเยอะมากๆนะคะแต่อาจจะเยอะมากกว่านี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าตัวเลขนี้แบบเขาหมกเบ็ดหรืออะไรใดๆและพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะต้องมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะเพราะเขารู้ตัวว่าเขาคือผู้ปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำของโลกใบนี้และถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นมามันจะส่งผลกระทบต่อทั้งโลกค่ะอย่างเช่นวัน Black Monday เมื่อแบบไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่ก็เป็นเพราะว่า BOJ ประกาศจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะพอประกาศออกมาปุ๊บโอ้โหมูลค่าหุ้น S&P หายไปจนทั้งโลกตกใจ BOJ จะต้องแบบยูเทิร์นหันหลังกลับแทบไม่ทันเลยนะคะในการแบบไม่ขึ้นแล้วก็ได้แต่วันนี้ญี่ปุ่นดูเหมือนจะไม่ได้สนใจณจุดนั้นแล้วนะคะเพราะว่าอัตราหนี้ของญี่ปุ่นค่ะมันก็ยังสูงอยู่ดีค่ะมันก็ลงมานิดหน่อยนะคะอยู่ที่ 230% ต่อ GDP ค่ะแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นนะคะตอนนี้อยู่ที่ 0.5% ก็คือขึ้นมาแล้ว3ครั้งและภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะ BOJ ก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งแต่ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นครั้งนี้จะสามารถช่วยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้หรือเปล่าดูจากเงินเยนที่ร่วงลงมาแบบเหมือนจะยังไม่เจอจุดสต็อปเลยและย้อนกลับไปนะคะญี่ปุ่นตอนปี 2010 ค่ะเขาก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาแบบยืนอยู่บนเวทีเศรษฐกิจโลกได้อย่างภาคภูมิใจแล้วนะคะแต่อยู่ๆก็ดันมาเจอคู่แข่งคนที่1ค่ะก็คือเกาหลีใต้ซึ่งตอนนั้นซัมซุงโอ้โหเทคโนโลยีคือล้ำสมัยมากไหนจะชิปไหนจะอิเล็กทรอนิกส์อะไรใดๆและที่สำคัญเกาหลีใต้ยังมีซอฟต์พาวเวอร์ K-POP ออกมาอีกตอนนั้นก็คือ J-POP เราแทบจะลืมกันไปเลยณจุดหนึ่งส่วนทางด้าน
การส่งออกหลังจากที่เจอเกาหลีใต้ซัดไปแล้ว1ดอกนะคะมาเจอดอกที่2หนักกว่าเดิมอีกก็คือจีนค่ะเพราะว่าจีนเนี่ยดันมาเก่งกาจเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง EV นะคะซึ่งก็มาเป็นคู่แข่งทางตรงกับอุตสาหกรรมอันดับ1ของญี่ปุ่นเลยค่ะแย่ง Market Share ญี่ปุ่นไปแบบฉ่ำแล้วยังมาทุกวันนี้เนี่ยโดนภาษีกีดกันการค้าจากโดนัลด์ทรัมป์อีกอุตสาหกรรมการส่งออกอันดับ1ของญี่ปุ่นอย่างรถยนต์เนี่ยนะคะรายได้หายยับเลยค่ะทำให้ GDP ของญี่ปุ่นก็คือลดลงมาแล้วมีแนวโน้มว่า GDP ไตรมาสต่อไปของญี่ปุ่นอาจจะลดลงอีกซึ่งถ้าเกิดว่าลดลงต่อเนื่องเนี่ยนะคะญี่ปุ่นอาจจะเข้าสู่ recession อย่างเป็นทางการเลยค่ะมันก็เลยทำให้ทศวรรษที่สูญหายของญี่ปุ่นนะคะมันยืดออกไปเรื่อยๆค่ะจากหายไป10 ปีเป็น20 ปีจนกระทั่งปี 2010 แล้วก็ยังมาพ่ายแพ้กับคู่แข่งจากนอกประเทศมันก็เลยทำให้ประเทศญี่ปุ่นยังไม่สามารถหลุดออกมาจากวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆจังๆได้สักทีจนกระทั่งกลายเป็น30 ปีที่หายไป